วัสดีครับผมโจปาดานเจผิดตรงครับนี่คือ Dear Myself สวัสดีตัวฉันครับ Deep Talk อบอุ่นหัวใจที่ชวนผู้คนหลากหลายมาเล่าเรื่องราวในชีวิตผ่านรูปฉายวันนี้เข้าไปฮะอยู่กับอิงฟ้าชาลอตสวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะปี 2025 ของอิงฟ้ากับชาลอตของอิงหลอดเนอะผมรู้สึกว่าปีนี้เป็นปีที่พวกคุณเนี่ยเดินทางออกไปรักและก็รับความรักจากคนทั่วโลกเลยแล้วก็มันเป็นการเป็นหัวข้อรูปถ่ายที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ใน Dear Myself นะครับหนังสือที่ใครครับนี่ท่านผู้ชมครับวันนี้ทำแบบ beauty blogger ค่ะเสียงเหรอใช่ไหมพี่โจวิจัยให้ได้คุยกันทั้งสองคนอีกจริงเช่นกันค่ะๆเอายัง เอาเลยค่ะอัลบั้มแรกครับรูปถ่ายใบแรกที่ผมให้อิงฟ้ากับชาร์ลอตส่งไปคือรูปถ่ายที่อยู่ในโทรศัพท์มือถือหรืออัลบั้มที่เรารู้สึกเราดูแล้วเนี่ยเราคิดถึงเรื่องราวในวันนั้นมากที่สุดเชื่อไหมของอิงฟ้าผมเดาไว้ต้องเป็นประมาณเนี้ยของใครก่อนอ่ะเนี่ยของอิงฟ้าก่อนเพราะว่าทุกครั้งผมคุยอิงฟ้า3 ครั้งอ่ะมันจะมีมวลนี้ของอิงฟ้าหลุดออกมาเล่าให้เราฟังตลอดเลยรูปแรกที่อิงฟ้าส่งมาครับรูปที่คิดถึงที่สุดเวลาเปิดในโทรศัพท์มือถือคือรูปอะไรเป็นรูปนี้ที่หนูรู้สึกว่าน่าจะเป็นที่สุดของตัวเองในช่วงณเวลานี้เพราะว่าอันนี้เป็นภาพที่เรากลับมาจากอินโดนีเซียจากการประกวด MGI ครับแล้วก็เป็นรูปที่แฟนคลับถ่ายซึ่งณตอนนั้นก็คือเราจำได้เลยว่ายังคิดอยู่ว่าคนหนึ่งคนอ่ะมันรับ รับดราม่าหรือว่ารับเรื่องราวหนักๆไว้กับตัวเองอ่ะมันหนักมากจนบางทีแบบช่วงนั้นคือสติสตังค์คือหายไปเลยจนบอสเดินมาบอกกับพี่สาวหนูว่าน้องเธอน่าจะต้องไปกินยารักษาแล้วนะเพราะว่าหนูแบบพูดไม่รู้เรื่องเป็นครั้งแรกที่รู้สึกว่าตัวเองหลุดไปเลยมันเหมือนหลายเรื่องทั้งเรื่องการประกวดทั้งเรื่องดราม่าที่เกิดขึ้นในนั้นแล้วก็จำได้ว่ากลับมาจากสนามบินก็พยายามยิ้มพยายามอะไรเงี้ยแต่ข้างในก็คือมันก็ยังคงเศร้าอยู่จนเรามาเห็นแบบแฟนคลับที่เยอะมากคือเขาใช้คำว่าแบบสนามบินแตกคือมันเยอะมากจนเราทุกคนก็มองตาเราหรือว่าเห็นเราเขาก็รู้เลยว่าเราอะไม่ไหวครับแต่พยายามแบบเชียร์อัพเราพยายามแบบให้กำลังใจส่งสายตาที่เรารู้สึกว่าเขารู้ว่าเรารู้สึกยังไงและนี่คือเป็นรอยยิ้มแก้มขีดแก้มแรกแบบแก้มขีดแรกของเราในวันนั้นที่เรารู้สึกว่าเวลาเรายิ้มเวลาเราอะไรอย่างเงี้ยมันยิ้มได้เพราะเขาเลยนะเพราะพวกเขาเลยนะตอนนั้นเพราะตัวเราเองอะไม่สามารถที่จะพาให้ตัวเองแบบยิ้มได้สุดแล้วแก้มขีดมันขึ้นได้ขนาดนี้เห็นฟัน32ซี่ขนาดนี้อะไรเงี้ยก็เลยให้แคปชั่นภาพนี้ว่าเป็นรอยยิ้มของสวายซึ่งเหตุการณ์นี้ก็ยังเป็นเหตุการณ์ที่ตราตรึงในใจหนูอยู่จนถึงณทุกวันนี้ตั้งแต่วันนั้นเราก็ยังเห็นอิงฟ้ารูปยิ้มแบบอย่างเงี้ยเยอะๆจากกล้องของแฟนคลับอยู่หลายๆครั้งนั่นหมายความว่ามวลการไปเจอสิ่งที่เห็นด้วยตาหรือเสียงของแฟนคลับที่ส่งให้ได้ยินมันทำให้คุณแฮปปี้สุดๆใช่เพราะจริงๆคือวันนั้นอะอันนี้คือไม่เคยเล่าที่ไหนนะอยู่บนเครื่องหนูแอบดิ้งแอลกอฮอล์ด้วยพอหนูแบบมูดหนูไม่ได้เลยแล้วเราก็คิดว่าเราต้องเอาอะไรสักอย่างมาทำให้เราแบบเฮ้ยฮึบขึ้นมาหน่อยพอกลับกลายเป็นว่าพอลงมาจากไอ้เนี่ยมึนหนักกว่าเดิมคือมันเหมือนตัวเองมันหลุดไปไหนเราไม่รู้เพราะว่าเหมือนมันเจอหลายเรื่องเกินอะไรเงี้ยค่ะแล้วพอมาถึงเนี่ยภาพสิ่งที่ฮิวเราได้ตอนนั้นน่ะไม่ใช่แอลกอฮอล์ด้วยแล้วก็ไม่ใช่ตัวเราด้วยนะแต่มันเป็นพวกเขาที่รอเราอยู่เจ๋งจังไม่มีอะไรถามต่อเลยคอมพลีทจบในรูปเดียวดูรูปนี้บ่อยไหมครับบ่อยเคยตั้งเป็นโปรไฟล์ในช่วงนั้นด้วยค่ะแล้วก็รู้สึกว่าชอบรอยยิ้มของตัวเองอันนี้มากเลยมันรู้สึกได้จริงๆว่าไม่ว่าจะฟันจะรอยยิ้มหรือตามันมีความสุขก็ขอบคุณที่เขาดึงเรากลับมาแล้วก็ทำให้เราแบบยิ้มได้แบบมีความสุขแบบเนี้ยก็ชอบค่ะชอบเหมือนเด็กดีชอบครับชอบเหมือนกันครับต่อไปเราไปดูรูปของอีหนึ่งรอยยิ้มซึ่งเขานั่งฟังไปยิ้มไปอยู่ รูปของชาร์ลอตในโจทย์เดียวกันคือรูปที่แบบเวลาเราดูเราคิดถึงรูปเรื่องราวในวันนั้นที่สุดชาร์ลอตส่งรูปอะไรมาครับ เป็นรูปที่ตัวเองนั่งอยู่บนเซิร์ฟบอร์ดดูพระอาทิตย์กำลังตกที่ภูเก็ตค่ะอันนี้คือน่าจะแบบเพื่อนแอบถ่ายเอาไว้หนูรู้สึกว่ามันคือความสงบที่สวยมากเลยอะมันมีเสียงคลื่นมันมีเสียงแบบเสียงนกมันเป็นพระอาทิตย์กำลังตกแล้วเราก็อยู่กับตัวเองบนเซิร์ฟบอร์ดในทะเลที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ยมันเงียบมันสงบมากมันทำให้หนูคิดถึงความแบบเนี้ยตอนอยู่กรุงเทพหรือตอนอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่
ไม่สามารถหาความสงบหรือความสวยงามแบบนี้ได้จากที่ไหนนอกจากที่นี่ที่เดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยเป็นรูปที่หนูรู้สึกว่าแค่มองเราก็มีความสุขแล้วอะมองแล้วแบบคิดถึงบ้านคิดถึงเสียงทะเลนั่งคิดกับตัวเองเลื่อยเปื่อยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเป็นรูปที่ชอบมากๆรูปหนึ่งค่ะชาลอตเขียนแคปชั่นว่าอะไรครับความสงบที่สวยที่สุดค่ะแล้วมีโอกาสได้ไปถ่ายอย่างนี้บ่อยไหมไม่เลยหลังจากวันนี้ก็ไม่น่าจะได้ไปเซิร์ฟอีกเลยค่ะนานยังรูปนี้นานหรือยังครับโห2019 2020ประมาณนี้โอ้นานมากมากใช่แล้วเป็นจังหวะที่พระอาทิตย์กำลังตกพอดีเหมือนเราได้นั่งตกตะกอนตัวเราเองด้วยระหว่างที่พระอาทิตย์กำลังตกอะไรอย่างเงี้ยจริงๆหนูเป็นคนกลัวทะเลมากนะแต่ถ้ากับเซิร์ฟบอร์ดหรือว่าเล่นเซิร์ฟอะไรอย่างเงี้ยหนูแบบหนูสู้หนูอยากเล่นหนูชอบอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือรูปที่แทนความหมายของความคิดถึงใช่คิดถึงก็หวังว่าจะไม่ต้องคิดถึงนานจะได้กลับไปถ่ายอีกเร็วๆนี้ใช่สำหรับรูปต่อไปคือรูปถ่ายที่แทนเรื่องราวในชีวิตการทำงานของอิงฟ้าและชาร์ลอตในปี 2025 นะครับก็ถ้าเป็นรูปนี้ก็คือชื่อแคปชั่นว่า Don't forget me นะเป็นคำติดตัวประจำตัวของหนูเวลาที่คุยกับอินเตอร์แฟนเพราะเขาก็จะรู้ว่าหนูเป็นคนพูดภาษาอังกฤษไม่เก่งแต่เราพยายามจะสื่อสารพยายามจะคุยอันนี้จะเป็นประโยคที่ไม่ว่าจะไปประเทศไหนก็คือเราจะปิดท้ายด้วยคำว่า Don't forget me นะก็คืออย่าลืมฉันนะคือไม่ได้คาดหวังให้เขาแบบเฮ้ยต้องซัพพอร์ตเราต้องโดเนทเงินอะไรกันมากมายแต่เราแค่รู้สึกว่าคนธรรมดาคนหนึ่งที่อยู่ประเทศไทยและแถมพูดภาษาอังกฤษในไลฟ์อะไรน้อยมากเขารักเราที่ตรงไหนอะเหมือนแบบเขารู้จักเราได้ยังไงเขาซึมซับความเป็นเราหรือรู้จักตัวตนเราอะได้จากอะไรอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่คิดว่าจากเอเชียว่ายากแล้วอะไปอีกทวีปหนึ่งที่เป็นแบบโซนยุโรปโซนลาตินอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันแล้วการที่เวลาทุกครั้งที่เราไปอย่างเงี้ยเขาจะมีเซอร์ไพรส์มีอะไรตลอดแล้วมันเป็นเซอร์ไพรส์ที่เราสึกว่ามันลึกซึ้งเกินกว่าที่จะกั้นน้ำตาไว้ได้อะมันก็จะมีแบบทุกที่เลยเขาจะชอบเซอร์ไพรส์คือการเอาคลิปหรือพูดถึงครอบครัวหรือบางทีมีของขวัญที่ทำจากมือหรือการวาดการอะไรที่แบบมีพ่อเรามีแม่เรามีพี่เรามีน้องหมาเขามีดีเทลแบบมันกลายเป็นว่าทุกครั้งที่เราไปเราได้รับความรักอะทุกครั้งที่กลับมาเอามาเผื่อครอบครัวเราด้วยนะเฮ้ยฝากบอกพี่แดดมีคนฝากของขวัญมาพี่สาวแบบเฮ้ยเอาชุดมาให้เอามาเผื่อน้องหมาด้วยเก็บมาเผื่อเกี้ยวด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็คือมันทำให้เรารู้สึกแฮปปี้คือขอแค่จากอินเตอร์แฟนคือเขาแค่ไม่ลืมกันก็พอในวันหนึ่งที่เราแบบมาแล้วเราไม่รู้ว่าเราจะได้มาประเทศนี้อีกเมื่อไหร่โดยเฉพาะโซนที่ไปไกลกันที่สุดก็คือบราซิลกับเม็กซิโกรูปนี้ถ่ายที่ไหนครับอันนี้เป็นลอนดอนค่ะแล้วเราก็ไม่รู้เนี่ยว่าอะไรอย่างเงี้ยคือที่ไกลๆที่เราไปอ่ะเราจะได้กลับมาอีกเมื่อไหร่นั่นน่ะสิครั้งหนึ่งก็คือขอแค่ไม่ลืมฉันก็พอถ้าฉันกลับไปแล้วอะไรเงี้ยแล้วเวลาที่คุณพูดว่า Don't forget me นะรีแอคชั่นเป็นแฟนได้กลับมามันเป็นยังไงเขาชอบคือกลับกลายเป็นว่าเขาดันชอบที่หนูพูดไม่เก่งเขากลับชอบความโก๊ะความพยายามเขาชอบดูเหมือนแบบหนูพยายามจะพูดดูซิลุ้นว่าจะพูดอะไรบางทีก็พูดผิดพูดถูกหลักแกมมา1 2 3 4คือมันไม่ถูกอยู่แล้วแต่พยายามฉันก็พยายามอยากจะคุยด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็มีล่าสุดก็คือในทริปนี้ที่รู้สึกร้องไห้เยอะหน่อยก็คือเราพยายามจะสื่อสารว่าจริงๆเรามีเรื่องราวอยากพูดอะเวลาแฟนมีเยอะมากแหละแต่เราไม่รู้จะพูดยังไงคืออยากแชร์อยากเล่าฉันอยากทักเธอเยอะกว่านี้อยากคุยกับเธอเยอะกว่านี้อยากเข้าไปใกล้เยอะกว่านี้แต่ว่าบางทีมันก็จะติดความแบบเราไม่รู้ภาษาอะไรเงี้ยก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ทำให้เราแบบมีแรงบันดาลใจที่จะกลับมาฝึกฝนเรื่องของภาษาของตัวเองด้วยก็เดี๋ยวก็ปีนี้ก็จะมีแพลนที่เราจะต้องแบบลงเรียนคอร์สแบบจริงจังนิดนึงเลยเพราะฉะนั้นปีหน้าเวลาอิงหลอดไปเวิลด์ทัวร์ฮะเราจะเห็นอิงฟ้าพูดภาษาอังกฤษกับพวกคุณเยอะขึ้นมากๆครับรอติดตามนะครับได้เลยรอติดตามค่ะก็ Don't forget me นะน่ารักจังแต่ระหว่างที่คุณพูดเนี่ยก็มีคนถืออัลบั้มให้ตลอดคุณสบายมากเลยนะเอาไปปิดกระโปรงเลยนี่อ๋อเป็นความตั้งใจใช่ไม่ใช่หนักอยู่นะเอาอยู่กระโปรงเลยโอเคอย่างนั้นถ้าเป็นชาร์ลอตรูปฉายที่แทนความหมายของชีวิตการทำงานในปี 2025 ของชาร์ลอตครับเป็นรูปอะไรครับ
เป็นรูปนี้ค่ะติ๊งเดี๋ยวมันจะขึ้นให้ใช่ไหม ใช่ เป็นรูปที่ร้องเพลงอยู่ที่แฟนมีตที่ลอนดอนค่ะ ครับ จริงๆ หนูเป็นคนลูกครึ่งอังกฤษอยู่แล้วแหละ อืม พ่อเป็นคนต่างชาติเป็นคนอังกฤษแม่เป็นคนไทยอะไรเงี้ยแล้วอย่างที่พี่ฟ้าบอกว่าการที่เราได้ไปโซนยุโรปอ่ะมันไกลเกินความคิดมากๆใครจะไปคิดว่าเราสองคนเริ่มมาจะมีแฟนมีตที่ต่างประเทศแถมยังเป็นยุโรปอีก แล้วมันกลายเป็นทริปที่จบที่ลอนดอนเป็นประเทศของคุณพ่ออ ม จากปกติที่เราไปในฐานะแค่ไปท่องเที่ยวเป็นเด็กคนนึงไปท่องเที่ยว แต่รอบเนี้ยเรากลับไปในฐานะศิลปินในบ้านเกิดของพ่อตัวเองอ่ะมันคือแบบ I did it แบบฉันทำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราไม่ได้คิดในมุมนี้แทนเลยมันโคตรมีความหมายเลยอ่ะ ใช่ก็เราอยู่ไทยเราทำงานที่ไทยถูกแล้ว แต่ว่าอังกฤษอ่ะพ่อเราเกิดที่นั่นอ่ะแต่เราที่เป็นลูกสาวอ่ะไปในฐานะศิลปินที่นั่นอะไรอย่างเงี้ยหนูรู้สึกว่ามันยิ่งใหญ่สำหรับหนูมากอะไรเงี้ยแล้วก็เลยบอกพ่อแกก็บอกว่า so proud of you มากๆอะไร กำลังจะถามพอดีว่าได้คุยมูลนี้กับครอบครัวยังไงบ้าง ก็บอกไปว่าก็พิมพ์ซึ้งนิดนึงว่าแบบรู้ไหมว่ามาอังกฤษรอบเนี้ยไม่เหมือนรอบก่อนเลยนะ รอบก่อนหนูจะมาในฐานะแบบลูกสาวคนนึงหรือเด็กคนนึงมาเที่ยว แต่รอบเนี้ยI come as an artist ในประเทศของพ่อตัวเองที่อยู่เกิดอะใครจะไปคิดเนาะอะไรเงี้ยพ่อก็บอกว่าพ่อก็ไม่คิดเหมือนกัน I'm so proud of you แบบ everything ที่อยู่ดูตอนนี้แบบก็รู้สึกเฮ้ยฉันไปร้องเพลงในบ้านเกิดพ่อตัวเองในฐานะดาราได้แล้วอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะในใจเราโคตรเจ๋งนะครับขอใช้คำนี้ ใช่หนูรู้สึกว่ามันเจ๋งดีแบบอาจจะเป็นประเทศอื่นก็มีด้วยเหมือนกันแต่อันนี้คือหมายถึงมัน relate กับครอบครัวไงคะมันเลยซึ้งตรงที่ว่าเราทำได้มาถึงตรงเนี้ยเราเก่งอะ ก็เหมือนกันที่คนเรียนกับฮอกวอตส์ใหญ่เลยเนี่ย ใช่ไหมโลกเวทมนต์ของอิงฟ้าเนี่ย จะไปอยู่อย่างนั้น เราบังเอิญเลือกที่เดียวกันด้วยก็เป็นลอนดอนเหมือนกัน ท่านผู้ชมนี่เขาไม่เห็นรูปกันและกันมาก่อนนะครับต่างคนต่างเลือกบังเอิญว่าอยู่ในโลเคชันดินแดนเดียวกันพอดีชาร์ลอตเขียนข้อความว่าในรูป หนูเขียนว่า 2025 เด็กคนนี้โตมาท่ามกลางความรักและความภาคภูมิใจของครอบครัว ก็คือท่ามกลางความรักของแบบแฟนคลับที่นั่น อาจจะมีแฟนคลับจากเยอรมันมาด้วยจากแคนาดามาด้วย แต่ก็ส่วนมากจะเป็นคนอังกฤษที่อยู่ที่นั่นด้วยค่ะ ก็โตมาท่ามกลางความรักของคนอังกฤษของคนบ้านพ่อเรา แล้วก็ความภาคภูมิใจของครอบครัวคือสิ่งที่บอกพ่อไปว่าแบบต่อให้ที่ผ่านมาจะทำอะไรไม่ดีก็แล้วแต่วันเนี้ยฉันมายืนร้องเพลงในฐานะศิลปินในบ้านเกิดของคุณอ่ะฉันโอเคแล้วโหมันเป็นเหมือนถ้าตอนนี้มันเป็นไดอารี่หนึ่งของชีวิตคุณนะมันต้องถูกขีดเส้นแบบอันนี้คือเป็นสิ่งที่หนูรู้สึกแบบขอโทษนะโคตรภูมิใจเลยอะที่แบบไปร้องเพลงในบ้านเกิดพ่อตัวเองได้อะแบบใครจะไปคิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอรูปต่อไปเนี่ยเป็นรูปถ่ายที่บันทึกโมเมนต์ที่มีความหมายที่สุดในปี 2025 ครับคุณอิงฟ้าจะให้คุณชาร์ลอตถือต่อหรือคุณจะแบ่งภาระคุณชาร์ลอตบ้างไหมให้ไปปิดไว้นั่นแหละดีแล้วเห็นว่าเขาทำเว็บเราเล่นอ่ะรูปถ่ายที่มีความหมายที่สุดในปีนี้ของอิงฟ้าตึ้งเอ้ยรูปนี้เหรอใช่คือจริงๆรูปนี้เป็นรูปที่ถ่ายที่ทริปที่ฝรั่งเศสครับค่ะก็มันเป็นร้านอาหารที่มันเหมือนเป็นถ้ำแบบอะไรก็ไม่รู้ว่าหลายชั้นมากแล้วเราก็ไปชั้นล่างๆเลยแล้วมันก็ไม่มีสัญญาณทีนี้มันไม่มีสัญญาณเราก็ไม่รู้จะทำอะไรกันเนาะเราก็หยิบโทรศัพท์มาถ่ายรูปอะไรเงี้ยเฮ้ยน้องถ่ายรูปกันเลยรู้สึกว่าเฮ้ยบางทีช่วงเวลาที่มันไม่มีอินเทอร์เน็ตมันก็ดีเหมือนกันมันก็ทำให้เราแบบโฟกัสแบบเพื่อนๆในโต๊ะเราหันมาคุยกับทีมงานมากขึ้นหันมาคุยกับน้องมากขึ้นหันมาคุยกับทุกคนแบบมาแชร์อาหารมาอะไรกันมันก็เป็นช่วงเวลาที่เรารู้สึกว่าธรรมดาแต่มันมีความพิเศษอยู่อันนี้คือในภาพนี้คือเป็นในร้านที่จัดกันนี้เลยป่ะครับไม่ค่ะเป็นร้านอาหารเวียดนามใช่ก็เลยเขาใช้ว่าไม่มีเน็ตจริงๆกันมากขึ้นแล้วทำไมรูปนี้ถึงเป็นรูปที่มีความหมายที่สุดของปีนี้ครับจริงๆหนูได้ถ่ายรูปน้องกันน้อยมากจะเป็นหนูเป็นคนแบบไม่ค่อยเซลฟี่กับคนอื่นสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยแล้วส่วนมากคือถ่ายแต่ตัวเองอะแล้วรู้สึกว่าพอเลื่อนไปรูปนี้มันน่ารักดีเป็นโมเมนต์ที่มีความหมายใช่แล้วก็แฟนคลับน่าจะไม่เคยเห็นว่าหนูไม่ได้เอามาโพสน้องก็ไม่น่าน้องก็น่าเผลอจำไม่ได้ด้วยมั้งเพราะก็ไม่ได้เอามาโพสจำได้ว่าถ่ายแต่ว่าอย่างที่บอกว่าเราสองคนทำงานด้วยกันมาแบบเยอะมากแต่แทบจะไม่มีรูปคู่เลยตอนที่บอกว่าให้เป็นรูปที่แบบที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อนแบบรูปด้วยกันที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อนหนูยังไล่ดูตั้งแต่รูปแรกอ่ะโหไม่มีเลยอ่ะพี่แบบที่เซลฟี่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยคือไม่มีเลยอ่ะ
ก็หายากมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็เลยเหมือนเป็นรูปที่แบบเฮ้ยเอามาด้วยเหรอไม่มีการแต่งอะไรด้วย อ๋อที่กดคือตรงนี้ ไม่มันแบบมันเรียวมาก มันเรียวดี มันเรียวมากคือมันน่ารักค่ะก็แต่ตอนนี้ก็คงได้ถ่ายกันมากขึ้น ใช่กำลังจะพูดพอดีว่านี่อาจจะเป็นหมุดหมายสำคัญที่เป็นการเตือนตัวเองว่าก็มีรูปคู่กันหน่อยก็ดี ใช่ ที่ไม่เกี่ยวกับงานด้วยนะเพ ใช่ ราะรูป ใช่ ที่เกี่ยวกับงานก็มีรูปตลอดเวลาอยู่แล้วอะครับ ใช่ แล้วงั้นโมเมนต์นี้มีความหมายไหมครับชาร์ลอตกับมุมกลับกัน มีความหมายค่ะรู้สึกว่าส่วนมากเนาะเขาจะถ่ายของเขาเองอะไรของเขานี่แหละแต่ก็เราก็จะมีถ่ายให้บ้าง แต่จะไม่มีที่แบบมาถ่ายด้วยกันมาถ่ายคู่กัน มันไม่รู้สิมันรู้สึกแบบถ่ายคู่ด้วยกันได้ปะวะถ่ายเลยดิ ทำไม ถ่าย อะ ตรงนี้ได้ปะวะ ทำไมถึงไม่ได้อะ ความแปลกของคู่เราเป็นอย่างนี้นะคะพี่มันก็เป็นปกตินี่แหละจนหลังๆแต่ทริปนี้เป็นทริปที่รู้สึกว่าอยากทำอะไรด้วยกันก็ทำก็สบายใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเลยเกิดรูปที่แบบหยิบมาถ่ายด้วยกันเดี๋ยวถ่ายคอนเทนต์ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย มันเลยเป็นทริปที่แบบว่าเด็กคนแฟนคลับบอกว่าปารีสทำถึงใช่ไหม ซึ่งก่อนมาเจอผมคุณสัมภาษณ์หลายรายการก็คงจะต้องถูกถามเรื่องนี้แหละ จัดรายการแรกแล้วค่ะ เอาจริงเหรอ ก็เป็นทริปยุโรปที่เรียกว่าสนุกแล้วก็สบายใจที่สุดเลยอะไรเงี้ยอาจจะเพราะว่ามีเวลาได้เที่ยวมากขึ้นด้วยค่ะ ทำถึงเขียนที่แฟนคลับเขียนใช่ไหมปารีสทำถึงหนูยังไม่สามารถมูฟออนจากปารีสเลยค่ะ กลับมาได้แล้วอยู่ประเทศไทยแล้ว ประเทศไทยแล้วแต่เมื่อกี้ที่พ่อต่อจากที่ชาร์ลอตพูดเมื่อกี้ครับเมื่อคืนนี้ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเขาไลฟ์ใน TikTok เขาก็พูดถึงทริปปารีสเหมือนกันครับเขาก็พูดประมาณว่ามันก็เป็นทริปที่ได้คุยกันมากขึ้นถูกไหม ใช่ส่วนพูดไปนะครับผมมานั่งเจาะอยู่ ก็คือ นั่งดูอยู่ มีคอมเมนต์แบบอยากให้เราเป็นบล็อกเกอร์นิดนึงรีวิวต่างๆ จนมาถึงหัวข้อหนึ่งก็คือรีวิวที่ปารีสหน่อยเราก็บอกว่าจริงๆเราก็ชอบนะเพราะปกติเวลาเราไปเรามีเวลาน้อยก็จะไม่ค่อยได้มีเวลาได้เที่ยวสักเท่าไหร่แล้วก็ปกติหนูเป็นคนที่เวลาที่จะมีแฟนมิตรที่ไรงานมันจะชอบอัดก่อนหน้านั้นแน่นมากจนบางทีแบบมีวันเที่ยวแหละแต่ว่าเรามักจะอยู่ห้องนอนก็คือเซฟเอาเวลาไปนอนแต่ว่าทริปนี้นี่ก็คือถ้าออกได้ก็พยายามที่จะออกกลายเป็นว่าทั้งหมดทั้งมวลที่เคยไปมาทริปนี้น่าจะเป็นทริปที่เราแบบออกไป ใช้ชีวิต ด้วยกันแบบกับ สนุก ทีมงานกับน้องกับอะไรเงี้ยมากที่สุดอะไรเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าเราประทับใจแล้วก็สิ่งที่เราได้ไปเห็นด้วยตาเนื้ออย่างเช่นหอไอเฟลตอนกลางคืนอย่างเงี้ยมันสวยมากรวมถึงไวน์ที่นู่นก็รสชาติดีเลยเสียดายจังซื้อกลับมาได้แค่นี้พกกลับมาได้แค่นี้มันก็มีโมเมนต์ที่เรารู้สึกว่าอีกฟากหนึ่งของโลกอะเนาะมันก็มีอะไรสวยงามที่ เขายังไม่พูดประโยคไฮไลท์ผมมาเขียน อ๋อ ไว้อยู่ หมายถึงความสัมพันธ์ ผมมาเขียนไว้อยู่ว่าเนี่ยยิงฟ้าพูดว่าพูดคุยกันเยอะขึ้นสบายใจขึ้น ก็ไม่แต่ว่าไม่แต่ ถ้าทำให้เข้าใจผิดก็พูดกันมากขึ้น อ๋อ ไม่ ไอ้อ้อมแม่น้ำแฟนเลย เขาจะเริ่มเห็นปะไม่ใช่หนูนึกว่าให้รีวิวทริปไอ้นี่ คุณเข้าใจผมใช่ไหมชาร์ลอต เข้าใจ แล้วก็เรื่องทริปนี้เนี่ยมันมีความแบบใกล้ชิดกันมากขึ้นเราก็เลยบอกว่าคือจริงๆอ่ะด้วยระยะเวลาของสัญญาของน้องอ่ะก็คือก็ใกล้แล้วที่อาจจะต้องถึงจุดที่ต้องตัดสินใจด้วยตัวเขาอีกครั้งหนึ่งแต่เรารู้สึกว่าโอเคทริปนี้ก็คือพยายามจะไม่ใช่แค่ทริปหรอกหลังจากนี้ก็คือถ้าสมมุติว่ามีอะไรที่เรารู้สึกว่าเราไม่โอเคก็ควรจะพูดกันมากขึ้นแล้วก็พยายามแบบไม่คิดเยอะอยากทำอะไรก็ทำอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกได้ว่าน้องเขาก็จะบอกว่าเป็นตัวเองเหรอหมายถึงว่ายิ่งหลังๆมาปล่อยใจมากขึ้นที่เราจะอยู่ด้วยกันแบบไม่ต้องคิดอะไร ไม่ต้องมีกำแพงไม่ต้องมีอีโก้ไม่ต้องมีอะไรเหมือนแบบพี่น้องทั่วไปที่เขาอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยใช่มันก็ทำให้มวลมันดีขึ้นครับเพราะปีที่แล้วที่เราคุยกันน่ะเป็นช่วงที่คุณทะเลาะกันประมาณรอบที่15ด้วย ก็ด้วย เดี๋ยวเราคุยกันเรื่องปารีสยังไม่จบแน่นอน โอ้ย เดี๋ยวผมต้องไปรูปต่อไปของคุณชาร์ลอต รูปต่อไป เพราะว่าในโจทย์เดียวกันคือโมเมนต์ที่มีความหมายที่สุดในปีนี้ของชาร์ลอตเลือกรูปอะไรมา หอยเฟลเป็นรูปหอยเฟล ปารีสเหมือนกันอีกแล้ว ใช่ เมื่อกี้เรียงเลยนะแล้วก็เป็นลอนดอนนี่เป็นเซกชัน จ ปารีส ริงๆมันมีรูปที่อยู่คู่กันด้วยนะแต่หนูหาไม่เจอที่ว่าถ่ายด้วยโทรศัพท์อะไรเงี้ยมีแค่นี้หนูเขียนว่าเจอกันแล้วนะก็คือเราพี่ฟ้าเคยพูดไว้ช่วงปี 2022 ก่อนเข้ากองตอนนั้นขึ้นไลฟ์กันกับรุ่นพี่คนหนึ่งค่ะขออนุญาตพูดชื่อพี่โกโก้อะไรเงี้ยเขาก็อยู่ปารีสแล้วเขาก็หันไปให้เห็นว่านี่คือหอไอเฟลนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูก็แบบว่าเฮ้ยสวยจังแบบอยากเห็นนะมันคือในบัคเก็ตลิสต์ของเราเลยอะไรอย่างเงี้ยหอไอเฟลมันอยากเห็นเฉยๆอะไรเงี้ยอยู่ในบัคเก็ตลิสต์อยู่แล้วด้วย ใช่ ใช่ไหม อยู่แล้วด้วยค่ะแล้วพี่ฟ้าก็เหมือนอ่านคอมเมนต์บอกว่าพี่ฟ้าพาน้องไปหน่อยสิพี่ฟ้าก็บอกว่าได้สิ
ณเวลานั้นน่ะพี่ใครจะไปคิดว่าแบบจะได้มาปารีสนอกจากว่าจะบินมาเองอะไรเงี้ยจนได้มาเจอของจริงตอนกลางคืนไฟจังหวะกระพริบแล้วตอนอยู่ด้วยกันคือแบบหนูลืมไปเลยว่าบนเรือมันมีใครบ้างหนูแค่แบบว่าพี่แบบในใจคือเรามาถึงตรงนี้แล้วว่าแบบกอดแบบโคตรดีใจอ่ะที่แบบ จากคำพูดที่เราคุยกันวันนั้น แบบดีใจที่แบบมากับพี่อะไรอย่างเงี้ยแบบเรามาตรงนี้ด้วยกันได้อ่ะคำว่าอิงลอดมันพาคุณมาแบบ สุดลูกหูลูกตาเหมือนกันนะ ใช่มันเกินคาดเหมือนกันค่ะรออยู่ว่าจะมีอะไรอีก อวกาศ นอกโลก ไปนอกโลกเลยเหรอ เพราะว่าอิงฟ้าก็พูดเหมือนกันว่าแบบว่ามันอยากให้เห็นสักครั้งในด้วยตาเนื้อตอนหอไอเฟลตอนกลางคืน ใช่ ถูกไหมคุณพูดในไลฟ์หรืออะไรสักอย่างหนึ่งผมเห็นคลิปอยู่ แล้วก็ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมคนถึงขอแต่งงานกันที่นี่ ใช่ เพราะว่ามันโรแมนติกมาก คือหนูนึกเลยว่าแบบโห คือตอนแรกเลยอ่ะไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นอะไรมากขนาดนั้น เพราะเราเคยเห็นแต่ของชำร่วยเนาะ จะเอาของชำร่วยเหรอ คนไทยอ่ะเราจะเห็นของชำร่วยแบบ เป็น ห กุญ อย แจ เฟล ใช่ไหม แล้วมันก็ ประมาณนึง หอหนึ่งแล้วเราก็เห็นที่กรุงเทพหรือปริมณฑลเยอะแยะ ที่เป็น 4-5 อัน สิ่งก่อสร้าง ติดๆกัน ไม่ใช่ อย่างเงี้ย โว้ย ไม่ได้รู้สึกแบบมันตื่นเต้นแหละแต่ไม่ได้เลเวลถึงขั้นที่แบบมากอะไรเงี้ยแต่ว่าพอไปถึงตอนแรกไปถึงที่กลางวัน ครับ ก็ยังก็สวยแบบสวยแต่ว่ายังไม่เท่าไหร่ ก็สวยแต่มันก็เป็นเหล็กแล้วคงอย่าง ก็คง งี้ เป็นเหล็ก อ่ะ แต่พอมันเป็นกลางคืนตอนเราไปล่องเรืออย่างเงี้ย อืม โอ้โหมันสวยมากหนูว่าสักครั้งหนึ่งนะคะ ใครที่แบบมีโอกาสได้ไปเที่ยวต่างประเทศอะต้องไปเห็นหอไอเฟลที่มันเป็นสีทองตอนกลางคืน ต้องกระพริบด้วย มันสวยมากแล้วบรรยากาศมันโรแมนติกจริง อันนี้เล่าหรืออวดอยู่ เล่าให้ทุกคน เล่า อยาก ด้วย ได้ อวด ไป ด้วยที่ได้ไป เล่าด้วยอวดด้วย จริงโรแมนติกแล้วก็เราก็จะไปเห็นคลิปแล้วก็จะเห็นคลิปแบบที่คนขอแต่งงานกัน ใช่ เซอร์ไพรส์กันบนเรือมั่งอะไรมั่งอะไรเงี้ยแล้วมันไม่แปลกใจอะมันโรแมนติกจริง คนไปอ่ะ ขอให้ได้ไปอีกนะครับ ใช่ ค่ะ ถูกค่ะ รอบหน้าพูดฝรั่งเศสสิ บองชื่อ แฟนคลับฝรั่งเศสคิดพิมพ์มาละ บองสวน เอาล่ะเราไปรูปต่อไปของอิงฟ้ากับชาร์ลอตกันครับ รูปต่อไปคือรูปที่เป็นความทรงจำพิเศษร่วมกันแน่นอน ถ้าแบบนี้มันหมายความว่าเป็นรูปคู่ละ โอเค รูปที่เป็นความทรงจำพิเศษร่วมกันของทั้งคู่ในปี 2025 อิงฟ้า เลือกรูปไปมาครับ อันนี้ที่บราซิลเม็กซิโกอันนี้น่าจะเป็นที่เม็กซิโกค่ะ ครับ ก็จะแคปชั่นก็คือความรักจากทั่วโลกคู่แรกในบราซิลเม็กซิโก คู่แรกก็คือตัวเป็น GL GL คู่ คู่แร แร ก กใช่ คนไทย GL คู่แรกที่เดินทางไปที่นั่น หรือว่าถ้าเป็นในปีนี้นะ พาร์ทเนี้ยน่าจะเป็นที่สุดแหละ แล้วเราก็รู้สึกว่าโหมันไกลมาก นั่นดี การ ค เดิ บิ นทางมันเหนื่อยจังเลย คือ 30 กว่าชั่วโมงอะที่เราแบบอยู่บนเครื่องเดินทางเบรกรอขึ้นเครื่องแบบหนูถึงได้แบบเฮ้ยแฟนไปนึกถึงว่าแฟนคลับคนบราซิลเม็กซิโกที่มาหาเราที่ประเทศไทย นับครั้งไม่ถ้วนที่เขามา ไม่เคยรู้เลยว่ากว่าเขาจะมามันเหนื่อยขนาดนี้ แล้วใช้เงินเยอะด้วยแต่ละทีหนึ่งที่จะมาที่ประเทศไทย วันนี้เราถึงได้รับรู้ถึงพลังความรักที่เขามีให้เราอะว่าแบบเฮ้ยเราเข้าใจแล้วว่าเอาแค่เรื่องเดินทางคือเหนื่อยมาก ยังไม่ต้องนับเรื่องอื่นนะ นับแค่เวลาเดินทางนะ ใช่แล้วก็พอไปถึงทริปแฟนมีต2 ที่เลยเนี่ยเรารู้สึกว่าคนน่ะมาหาเราเยอะตอนแรกก็ยังแอบเกรงอยู่ว่ายังพูดกับทีมผู้จัดว่าบัตร บัตร ขาย จะ ได้ หมด ไหม ไหมนะใช่ไหม จะมีคนมาไหมอยู่อีกฝั่งหนึ่งเลยแล้วเราอ่ะเป็นไทป์ของฝั่งลาตินหรือเปล่านะอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเราไปถึงคือคนเยอะแล้วก็การเชียร์อัพการซัพพอร์ตของแฟนคลับที่นู่นอะไรเงี้ยก็น่ารักมากๆแล้วก็เลยชอบภาพนี้ที่มันอ้าปากเหวอพร้อมกันมันแบบ มันน่าจะเป็นความรู้สึกเดียวกันว่าแบบเฮ้ยมันภูมิใจ ช็อตนั้นมันเวอร์จากอะไรครับ น่าจะมาจากเกมหรือตอนที่เรากิจกรรม โปรเจกต์ นั่งพูดคุยอะไรสักอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกแบบเนี่ยพาร์ทเนี้ยคือที่สุดของปีนี้ที่เป็น GL คู่แรกที่ได้มาที่นี่แล้วก็เขาก็รอคอยเรามานานเกือบ3 ปีที่จะให้เราไป มวลมันเป็นยังไงอ่ะการที่แบบแน่นอนคือแบบเอาจริงนะผมเชื่อว่าตอนที่คุณไปประเทศโดยเฉพาะไปยุโรปล่าสุดอะคนไทยคิดถึงคุณ เพราะว่าปกติแล้วอะเวลาอิงลอดขึ้นเทรนด์ใน X อะคือคุณอยู่เมืองไทยไงแฟนคลับต่างประเทศก็จะแบบว่าคิดถึงใช่ไหมในมุมนั้นมันกลับกันนะเวลาคุณไปอย่างกันนะแฟนคลับคนไทยได้แต่แบบว่าโอ้ไปไกลมากแล้ว ไม่ได้นอน ไม่ได้นอน มีแซวเล่นบ้างบางทีแบบ ยังไม่ทันไปเลยกลับย่าง ก็มีแซวเล่นน่ารักแล้วมวลเวลาที่คุณไปอ่ะที่เมื่อกี้อิงฟ้าบอกว่าคนที่เฝ้ารอมา 2-3 ปีอ่ะแล้วเวลาเห็นเราแววตาเขาเป็นยังไงอ่ะ ร้องไห้กันเยอะมาก
แต่ก็พาเราร้องหนูเป็นคนแพ้น้ำตาคนอ่ะหนูเห็นแบบโอ๊ยก็ร้องไปด้วยคือทริปนั้นก็ร้องไห้กันอีกแล้ว เพราะว่ามันซึ้งอ่ะแล้วก็มันรับรู้ได้ถึงความแบบความรักของพวกเขาที่เขารอเราอะรอเราจริงๆแล้วก็ของที่เอามาให้แต่ละชิ้นหรือแม้กระทั่งช่วงเราที่เราถือธงของประเทศเขาอย่างเงี้ยเขาจะแบบเขาจะดีใจมากเขาจะมีความสุขกันมากแล้วก็ที่เนี่ยเขาจะมีเพลงอะไรไม่รู้ตลอดการทำกิจกรรมเขาจะมีเพลงแบบมาร์ชหรือเพลงอะไรที่เราไม่ได้เห็นจากประเทศอื่นอะไรเงี้ยเขาจะมีเพลงก็จะมีคำพูดที่เชียร์อัพเหมือนบูมเราตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพิ่มพลังเพิ่มพลังก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่ที่เราไม่เคยเห็นเรารู้สึกว่าน่ารักดีอย่างนั้นรูปของชาร์ลอตล่ะครับโมเมนต์ของชาร์ลอตที่เป็นรูปความทรงจำพิเศษร่วมกันมันไม่ได้รูปคู่อ่ะแต่มันเป็นรูปเดี่ยวของพี่ฟ้าที่หนูถ่ายเองที่สมุยอะค่ะตั้งนานแล้วอะไรเงี้ยคือต่อให้จะผ่านไปกี่ปีแบบหนูก็ดีใจที่เขาจะมีรอยยิ้มกลับมาให้เสมอทุกรูปถ่ายที่ถ่ายอะไรอย่างเงี้ยทริปที่สมุยมันอาจจะไม่ใช่ในปี 2025 แต่ว่ามันยังเป็นรูปภาพที่เห็นแล้วรู้สึกแบบทัชใจทุกครั้งทุกปีที่เห็นนะคะเพราะว่าเราคงไม่ได้ไปสมุยด้วยกันบ่อยคงไม่ได้ไปเที่ยวด้วยกันบ่อยคงไม่ได้หยิบกล้องมาถ่ายด้วยกันบ่อยอย่างที่บอกอะไรอย่างเงี้ยแล้ววันนี้ก็คือแบบธรรมดามากๆเลยขอถ่ายรูปหน่อยแชะจึ้งแล้วมันกลายเป็นทริปที่ทั้งสองคนก็ไม่ลืมเลยมันต้องมีเรื่องที่ไม่ลืมสิครับมีแต่ว่ามันไม่เล่าค่ะไม่เล่าค่ะ ต่อให้จะผ่านไป10 ปี20 ปีพวกคุณก็ไม่มีทางรับรู้เหตุการณ์ในวันนั้นเพราะจะมีแค่คุณอิงฟ้าคนเดียวที่รู้ครับผมหนูก็ไม่รู้อาจจะไม่ใช่รูปคู่แต่ว่าผมชอบเลยป่ะผมชอบที่ระหว่างที่คุณเล่าอิงฟ้าหัวเราะในคอตลอดเลยใช่มันมีหนูคนเดียวที่รู้ความทรงจำในหัวเขาเนี้ยตีกระโดดรถเต้นอยู่ในเหตุการณ์นั้นนะก็หนูก็คงคิดว่าหนูคงไม่ได้ทำอะไรไม่ดีหรอกแต่แค่แบบอาจจะไม่อยากเล่าไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ถ้ารูปนี้ก็รู้สึกว่าดีใจที่ครั้งหนึ่งได้ไปเที่ยวด้วยกันแล้วหนูได้เป็นเจ้าของรอยยิ้มอันนี้เฉยๆค่ะชอบเขียนข้อความว่าอะไรนะครับต่อให้ผ่านไปกี่ปีฉันดีใจที่ได้รับรอยยิ้มนี้นี่เขียนดีน่ารักตลอดตั้งแต่ตอนเจอกันรอบที่แล้วเพราะจริงโจทย์ของมันคือแบบว่ารูปที่เป็นความทรงจำพิเศษร่วมกันแต่ว่ามันก็คืออย่างที่ชาร์ลอตบอกแหละมันเป็นความทรงจำพิเศษร่วมกันเพราะว่ามันเป็นทริปที่มีแค่เรา2 คนที่ได้ไปแล้วก็พี่ AR 2 คนที่เป็นแบบเหมือนเขาไปในฐานะ AR ดูแลเราก็จริงนั่นแหละค่ะแต่ว่ามวลทุกอย่างนะตอนนั้นคือมันเป็นแบบเพื่อนกันเลยอ่ะมันเหมือนแบบว่าเราพักร้อนไปด้วยกันอะไรอย่างงี้ค่ะไม่ใช่การทำงานหนูเรียกได้ว่าเป็นทริปที่เพราะช่วงนั้นทำงานกันทุกวันจริงดีที่สุดติดอันดับของอิงลอดเลยก็ว่าได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะสมุยต้องมีแน่นอนค่ะครับผมรูปต่อไปที่ผมชอบมากๆตั้งแต่คิดหัวข้อนี้แหละฮะในการที่จะให้คุณเตรียมมาคือว่ารูปเดี่ยวของอิงฟ้าที่เราเป็นคนถ่ายเองและเป็นรูปที่เราชอบมากที่สุดรูปที่อิงฟ้าถ่ายชาร์ลอตและรูปที่อิงฟ้าชอบที่สุดคือรูปอะไรครับนิสัยเสียมันคือทริปเดียวกันนิสัยเสียคือทริปเดียวกันพวกคุณเหมือนเป็นแบบอะไรป่ะสื่อจิตวิญญาณอ่ะใช่ก็หลายคนบอกว่ามันแบบได้แดงเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเอารูปอื่นไม่มีแล้วหรือยังไงเอาที่มันคอนติเนียมาเฉยเลยอ่ะมีแต่ว่าโชว์ไม่ได้เนาะโชว์ไม่ได้ซีเครตตลอดไปรูปนี้เขียนว่าซีเครตตลอดไปแล้วเป็นรูปอีกฝ่ายที่คุณชอบมากที่สุดจริงๆมันก็มีหลายรูปที่เราแบบแอบถ่ายไว้อะไรเงี้ยแต่ก็รู้สึกว่ามันก็ทั่วไปที่เราก็เห็นกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่รูปนี้คิดว่าไม่มีใครได้เห็นแน่นอนเพราะว่ามันอยู่ในเครื่องเราอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นทริปเดียวกันกับที่น้องเขาเล่าเมื่อกี้นี้ที่สมุยก็คือทริปนั้นวันแรกเลยเราก็แบบดื่มกันหน่อยเก็บดื่มเขาเรียกอะไรนะดื่มด่ำบรรยากาศทีนี้พอมันวันแรกยังดื่มด่ำบรรยากาศดื่มด่ำเราจะรอวันที่2วันแรกเนี่ยค่ะคือพีคเลยมันพีคตั้งแต่วันแรกเลยแล้วก็มีดื่มมีอะไรก็เล่นเกมกันแล้วก็บอกเฮ้ยมันสนุกนะมันตอนแรกก็ยังคิดกันอยู่ว่าแบบเฮ้ยเรามามันจะสนุกกันป้าเรามากันแค่3 คนอะไรแบบ3-4 คนประมาณนี้ค่ะจะสนุกไหมนะแต่พอมันเริ่มเนี่ยมันก็สนุกเล่นเกมอะไรกันไปแล้วก็น้องกับเราก็ได้ดื่มด้วยอะไรเงี้ยพอดื่มไปเราก็ได้เห็นมุมที่เขาแบบอันนี้ก็เป็นรูปที่เหมือนไม่รู้ว่าร้อนหรือจะไม่ใช่ร้อนหรือจะอาเจียนจำได้อันนี้จำได้ตอนนั้นยังจำได้อยู่นะรูปนี้ยังจำได้อยู่หนูก็ดื่ม
เยอะค่อนข้างเยอะมากๆด้วยความที่เราก็ปล่อยเนาะเราก็ฟรีก็มันลื่นคออ่ะดื่มง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไอ้เมื่อกี้ดื่มเยอะอะคงลงได้แต่พอลื่นคอคงต้องตัดคอแล้ว พอดื่มเยอะเสร็จปุ๊บมันก็จะมีอาการหิวน้ำซึ่งหนูก็เข้าใจเวลาคนหิวน้ำส่วนมากอ่ะคว้าน้ำอะไรได้ก็หยิบมาดื่ม ครับผม หนูก็เลยคว้าถังน้ำแข็งที่มันมีน้ำอยู่มันก็มาดื่มแล้วเขาก็ถ่ายพอดีจังหวะที่หนูกำลังยกถังดื่มเงี้ยเขาก็ถ่ายเอาไว้ ข้างในมันร้อนไงมันต้องหาความเย็นเข้าไปในร่างกายหน่ ใช่ อย ใช่ก็แค่ดื่มน้ำเฉยๆค่ะ แต่มันดูเหมือนหนูแบบเอาหัวมุดลงไปในถังอะไรอย่างเงี้ย ไม่เป็นไรผมพูดให้ว่าคนดูอยู่ฮะก็คือนี่ก็เป็นประสบการณ์ชีวิตมันก็สอนเราให้เราทำอะไรแต่พอดีถูกไหมฮะได้ไหมพอได้ไหมยิงฟ้า พอได้แต่ว่าภาพนี้มันคือจุดเริ่มต้นของ ของซีรีส์นี้เหรอ ของ Secret ไงที่เราเล่าไม่ได้ว่าหลังจากนั้นมันแบบเป็นยังไง จุดเริ่มต้นยังเบอร์นี้แล้วนะเนี่ย ใช่แต่ว่าในทริปนี้ก็คือในการดื่มคือเรามีคนดูแลอยู่ ครับ แล้วก็ดูแลกันอย่าง อย่างดี ดีมันก็เลยทำให้มันแบบปล่อยโฟกันเต็มที่ แต่ก็คือมันเป็นรูปเดี่ยวคุณที่เขาชอบที่สุดอ่ะคุณก็ต้องตามใจเขานะเพราะเขาชอบรูปนี้ที่สุด ก็น่ารักดีค่ะก็ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะดื่มน้ำจากถังน้ำแข็งได้ขนาดนี้ค่ะ เอาล่ะงั้นไปต่อเอาคืนบ้างรูปที่ชาร์ลอตถ่ายอีฟ้าและชาร์ลอตชอบมากที่สุด แต่เรามาดูความเปรียบเทียบกันดีกว่า ระหว่างรูปที่พี่ฟ้าเลือกให้หนูกับรูปที่หนูเลือกให้พี่ฟ้า ให้เดาก่อนดีกว่าอิงฟ้าว่าเป็นรูปอะไร เป็นรูปประมาณไหน ป อะ ระมาณไหนประมาณ น่าจะดีค่ะ หนูเลือกรูปนี้ หนูบอกว่า อย่าให้แก้มนิ่มๆหายไปนะ จะแกล้งจนกว่าพี่จะขำไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ย รูปนี้ถ่ายบนรถ บนรถใช่ ระหว่างไปทำงานไหมครับ น่าจะใช่ค่ะน่าจะไปทำงาน แล้วก็เหมือนแบบเขาก็นั่งหันข้างนี่แหละ แล้วสิ่งที่เราเห็นคือเขาเป็นคนมีแก้มเยอะ วันไหนกินโซเดียมก็จะบวมอะไรของเขาไปแล้วแต่วันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ชอบบางทีขอโทษนะบางทีก็แบบไปจิ้มอย่างเงี้ย แล้วพอไปจิ้มแล้วแก้มมันขึ้น เราเป็นคนไม่มีแก้มค่ะเราเลยไม่รู้ว่ามันแบบมันนิ่มยังไงมันเป็นยังไง หนูเลยชอบแบบชอบหมั่นเคี้ยวชอบหอมชอบอะไรแบบแก้มเขาอะไรอย่างเงี้ย วันนั้นหนูก็เลยแค่แบบอะไรลองนิ่งๆซิหนูก็จิ้มปุ๊บแล้วหนูก็ถ่ายแล้วมันเป็นเหมือนแบบชินจังอ่ะมันเป็นแก้มก้อนขึ้นมาเลยอะไรอย่างเงี้ย ทำไมชอบรูปนี้ที่สุดอ่ะ รู้สึกว่ามันน่ารักดีมันแบบเหมือนแกล้งเด็กอ่ะ เหมือนเขาเป็นเด็กอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบไปแกล้งเขาใช่จริงๆมันมีรูปเยอะมากเลยค่ะ แต่ว่าเกรงใจเขาไม่กล้าเอามาลง แฮร์รี่พอตเตอร์ให้ลงบ้าล่ะรูปนั้นอะ รูปไหนอ่ะรูปไหนอ่ะ ที่ทำหน้าที่ดึงผักนั่นแหละ อ๋อ อันนี้คือน่ารักที่สุดแล้วนะรูปนี้อะไรอย่างงี้ คุณอย่าปล่อยบทสนทนาที่มันเป็นปริศนาแบบนั้นสิฮะรูปแฮร์รี่พอตเตอร์มันเป็นยังไงฮะชาร์ลอต มันล้อเลียนตัว ล้อ การ์ตูน เลียน ใช่ไหม ก็ตลกแต่เราอยากให้เขาน่ารักไงคะอยากให้ทุกคนเห็นมุมน่ารักของเขาที่แบบหลายๆคนอาจจะไม่ได้เห็นอะไรอย่างนี้ แต่มันน่ารักจริงๆนะเราก็ไม่เคยเห็นหน้าอิงฟ้าหันข้างที่เป็นแบบว่า ใครจะมากล้าจิ้มแก้มเขาล่ะคะถ้าไม่ใช่หนู นี่ เป็น เหมื ไง อนขิง ขิงทำไมอ่ะ อ้าวก็ไม่มีใครทำได้มีแค่คนเดียว โอ้ขิงอ่ะ ไม่ปกติแบบเวลาอยู่กับน้องๆในเมสกันเขาจะกลัวหนูไง อ๋อ ใช่เขาจะไม่ค่อยกลัวเขาจะไม่ ทุก ค่อย วันนี้ก็ยังกลัวเหรอ ก็กลัวนะเขาก็ไม่ค่อยแบบจับตัวหนูสักเท่าไหร่ อ๋อเหรอ ไม่ค่อยชอบตีอะไรเขาแต่หนูคือแบบได้ทันที นี่ แต่ว่าก็ถ้าเจ็บก็ขอโทษอะไรเงี้ยมือไวเป็นคนมือไว เจ็บโอ้โหตีขนาดเจ็บเลยเหรอ มือหนักคน มื มื อ อห ห นัก นักมือหนักมือไวอะไรเงี้ยบางทีแซวกันก็แบบเอ้ยบ้าตีอย่างงี้ก็อุ๊ยเจ็บอะไรเงี้ย ไหนลูกเขาน่ารักไหมถ้าเปรียบเทียบกันเมื่อกี้เนี้ยเป็นไง ก็น่ารักคนละมุมแต่หนูยังชอบลูกหนูมากกว่า ขิงกลับขิงข่ากันกลับงั้นเราไปรูปต่อไปกันก่อน เพราะว่าผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นแฟนมีที่ไหนหรือเปล่าที่อิงลอดพูดประมาณว่าแบบว่าเราทะเลาะกันหลายครั้งคุยกันหลายครั้ง แต่ก็ไม่เคยปล่อยมือกัน ไม่แน่ใจว่าอิงลอดพูดคำนี้ในซีเควนต์ไหนนะแต่ผมเลยแบบรู้สึกว่าเฮ้ยผมชอบเพราะว่าไม่ปล่อยมือกันจังเลย เพราะว่าอาจกับพูดตรงๆว่าในชีวิตการทำงานในวงการบันเทิงที่ผ่านมา มันมีการทำงานด้วยกันทั้งแบบยาวแบบสั้นบางคนยาวบางคนสั้นบางคนอยู่แป๊บนึงแล้วปล่อยมือกันไปแต่ by the way วันหนึ่งถ้าต้องปล่อยมือหรือจับมือมันเรื่องธรรมดาของโลกนะความรู้สึกผมเรื่องธรรมดาของโลกแต่โจทย์ของรูปนี้คือว่ารูปที่แทนความหมายของการไม่เคยปล่อยมือกันเลยของอิงฟ้าและชาร์ลอต ฝาก่อนแน่ตาดาว แคปชั่นคือ Englot never die ความหมายนิยามของคำว่าไม่ปล่อยมือคือบางทีเรารู้สึกว่าพอเราอยู่ด้วยกันมันคือผู้หญิงกับผู้หญิงที่อยู่ด้วยกันแล้วทำงานด้วยกันแล้วมันก็จะมีเรื่องของการทะเลาะกันบ้างเข้าใจผิดบ้างหรือมันจะมีบางอย่างที่รู้สึกว่ายอมกันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยมันมีเป็นเรื่องปกติ แล้วก็แต่หนูรู้สึกว่าไอ้พวกมวลอย่างเงี้ยมันไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคนได้
เราก็ไม่ได้รู้สึกแบบเนี้ยกับน้องทั่วไปหรือทุกคนมันก็จะมีความสัมพันธ์บางอย่างที่เรารู้สึกว่าบางทีมนุษย์เรามันมีความรู้สึกดีได้ที่ไม่จำเป็นจะต้องเป็นแฟนเป็นอะไรกันแต่ว่ามันมีความสัมพันธ์หนึ่งที่เราให้นิยามมันเนี่ยว่ามันแบบมันเป็นอิงลอดความสัมพันธ์แบบอิงลอดที่มันต่อให้วันหนึ่งต้องแยกกันหรือว่าจะต้องปล่อยมือกันจริงๆจากการทำงานจากการใช้ชีวิตที่จะต้องแยกกันไปเติบโตอะไรเงี้ยความรู้สึกเนี้ยมันไม่มีวันตายหายไปไหนมันก็ยังคงอยู่แล้วก็คงจะเฝ้ามองดูการเติบโตของกันและกันที่เรารู้สึกว่าโอเคภาพนี้อย่างน้อยก็เป็นความทรงจำที่ครั้งหนึ่งเราเคยแบบได้ร่วมงานกันได้มีคอนเสิร์ตได้มีแฟนมีตก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบเป็นความทรงจำที่ดีของเราใน อิ ช่ ง วง หลอดเดวดายด้วยนะอย่างเท่อะ ใช่ ในวันนั้นก็เป็นคำที่แฟนคลับเขาก็จะชอบนิยามกันว่ามันตายแล้วฟื้นมา นกฟินิกซ์อะไม่มันตายอะไรอย่างเงี้ย ตายแล้วฟื้นมา งั้นของอิงหลอดรูปต่อไปของชาร์ลอตเป็นรูปอะไรครับ น่าจะแรกๆเลยนะคะเนี่ยแรกๆเลย ไม่ปล่อยมือ 2022 จนถึง 2025 แล้วก็มีบวก หอมมากวันนั้น แล้วก็เขียนว่าภาวนาให้เราคิดถึงกันเนี่ยคืออย่างที่บอกว่ามันต้องมีการเติบโตการแยกย้ายอะไรอยู่แล้วแหละ แต่แค่ในความคิดคือภาวนาว่าแบบไม่ลืมกันคิดถึงกัน ยังไงก็คงไม่ลืมอยู่แล้วด้วยอะไรเงี้ย มันก็ไม่รู้ว่าจะกี่ปี แต่สุดท้ายยังไงอิงลอดมันก็ยังคงเป็นอิงลอดที่เป็นแบบความรู้สึกแบบเนี้ยค่ะ มันก็บอกไม่ถูก แต่หนูคิดว่าหลายๆคนน่าจะเคยมีความรู้สึกแบบเดียวกันที่เรารักเขานะเราอยากดูแล แต่มันไม่จำเป็นที่จะต้องครอบครองเป็นสถานะก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นความรู้สึกที่พิเศษกว่าคนอื่นๆ แต่ก็ไม่ได้ธรรมดาจนเกินไปอะไรเงี้ยหนูเลยมองแบบนั้นมากกว่า มันทำให้ผมคิดถึงในแฟนมิตอะที่มีบนเวทีไหนปารีสหรือเปล่าก็ไม่รู้อะที่พิธีกรถามคำถามไม่น่ารักมากว่าคุณจะไม่ชอบเวลาอิงฟ้าทำอะไรบ้างอะ มันก็จะเป็นความรู้สึกจริงๆก็มันเคยเกิดขึ้นกับหัวใจจริงๆอะเนาะว่าเราไม่ชอบให้เขาไม่คุยกับเรา ไม่ชอบให้เมินไม่ชอบไปดูผู้หญิงเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ยคือ ร้อยคออีกแล้วผมจำได้คุณพูดเป็นภาษาอังกฤษบอกว่าไม่ชอบเวลาที่แบบพี่ฟ้าไม่ฟังเวลาไม่พูดเวลาไม่แสดงความรักใช่เวลาเราไม่ได้เล่นกันไม่ได้รักกันเรารู้สึกเหมือนถูกห่างเหินเหมือนถูกทิ้งอะไรอย่างเงี้ยแต่เราเองบางทีก็ไม่ได้เข้าไปคือมันก็หลายอย่างเนาะเป็นผู้หญิงด้วยกัน แต่พอบอกว่ามองผู้หญิงเซ็กซี่เนี่ยมันมีจุดประกายหนึ่งขึ้นมาตรงที่ว่าเขาอะชอบอยู่แล้วมองผู้หญิงเซ็กซี่หุ่นดีนู่นนี่นั่นแบบหน้าคม อันนี้คือเล่าให้ฟังไม่ได้ว่าเล่าให้ฟังแล้วก็เคยพูดแล้วค่ะ เคยพูดได้ฟังแล้วเคยบอกไปแล้วอะไรเงี้ยแบบชอบคนหน้าคมชอบแบบเจ้าเนื้อเซ็กซี่อะไรอย่างงี้ประมาณนี้แต่ไม่ใช่ไม่ดีนะคะถูกต้องทุกคนสวยงามในแบบตัวเองแต่ที่หนูติดเลยคือตัวหนูเองอะก็หุ่นดีก็หน้าคมก็นู่นนั่นแต่บอกหนูเหมือนแรงโก้ แล้วคนอื่นนะคนอื่นเขาก็บางคนหน้าแบบตอบกว่าหนูหรืออะไรตาโตกว่าหนูไปบอกหนูเหมือนแรงโก้หนูน้อย อย่าขึ้นภาพแรงโก้ อย่าไม่เห็นเหมือนเลย ไม่คือมันมีที่มาคือเราไม่อยากให้เขาผอมไปเพราะเรารู้สึกว่าเวลาเขาโครงหน้าเขาอะพอมันผอมปั๊บอะมันจะดูแบบคืออยากให้มีแก้มอยากให้มีน้ำมีนวลหน่อยคือหนูรู้สึกว่าพอเวลาแบบเห็นเขาผอมมันดูเหมือนคนแบบสุขภาพไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าพยายามพูดแบบเป็นการเตือนในว่าเหมือนแรงโก้แล้วนะคือหน้ามันจะตามันจะถลนหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเพราะเขาเป็นคนแบบตาโตแล้วก็มีโครงหน้าเขาอะมันคือมันเหมือนไงซึ่งที่พูดมาทั้งหมดอะพยายามหาคำมากเลยอะคือพยายามหา ซึ่งที่พูด คำมาก มา เลย ทั้งหมดอะผู้หญิงที่พี่ฟ้าดูแต่ละครั้งขึ้นฟีดอะมันก็เป็นเหมือนหนูเหมือนกันกรามชัดตาโตจมูกคมผิวอะไรเงี้ยเขาไม่ยิ้มมีเนยะนะผู้หญิงแต่ละคนที่พี่ฟ้าดูขึ้นฟีด จบแล้วจบเลยไม่หนูเป็นคนชอบความเซ็กซี่อยู่แล้วแต่ไหนแต่ไรตัวเราเองเราก็ชอบเห็นตัวเองเซ็กซี่แล้วก็ชอบเห็นผู้หญิงเซ็กซี่ว่าเรามองเป็นศิลปะไงเวลาแบบแต่พอหนูเซ็กซี่จะกลายเป็นแรงโก้ไงอยู่ในใจด้วยเราอ่ะไม่อยากเป็นการเตือนว่าไม่อยากให้ผอมไปไม่อยากให้ผอมขำๆตลกดีค่ะเขาก็จะเหมือนอีกตัวหนึ่งที่คล้ายอยู่กับแรงโก้แหละตัวแหละก็อยู่เหมือนกันไปเลยมันถึงเรื่องเดียวกันได้ไงไม่เขามันมีแรงโก้ที่เป็นแบบเป็นกิ้งก่าทะเลค่ะคือมีตัวผู้หญิงกับตัวผู้ชายแล้วก็เปิดตัวผู้หญิงแล้วก็เทียบให้เขาดูว่าเนี่ยน่าจะเหมือนตัวนี้แล้วนะก็นอยไงแล้วก็เลยแบบก็เลยโห
หดภาพลงให้มันเห็นอีกตัวหนึ่งว่าพี่ก็เหมือนตัวนี้เหมือนกันอ่ะก็คือเป็นคู่ละกันจะได้ไม่ต้องหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ช่วยไหม ช่วยหนูรู้ว่าเขาแซวหนูก็ไม่ได้อะไรก็คำพูดขำๆอะไรอย่างเงี้ย ผมรู้แล้วว่าเนี่ยผมนั่งอ่านสคริปต์นะผมลืมถามอะไรพวกคุณ ลืมเรื่องสำคัญมากๆเลย เพราะเราต้องมาโปรโมทอะไรกันนะ อ๋อ Unlimited Love ซีรีส์ อ๋อเหรอออกขึ้นมาพร้อมกันเลย ค่ะ เป็น Girl Love Unlimited Love เรื่องแรกของ MGI ที่แบบรวมตัว 5 คู่แบบเด็กในสังกัด MGI มาเล่นซีรีส์ซิทคอมเรื่องนี้ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะไม่ได้เป็นแนวแบบแนวหวานมากไม่ได้เป็นแนวดิบเลยก็จะเป็นแนวฟิลเบาสมองเบาสบายอะไรอย่างเงี้ยให้แฟนๆให้คนได้รับชมได้ดูกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเราก็อยากเห็นซิทคอมจากทั้งคู่จริงๆด้วยแหละ ใช่เพราะเราก็หนู เมื่อก่อนหน้านี้คือเล่นกันดราม่า ดุ มา เดื ซะ อด เยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ย อืม เรื่องนี้น่าจะทำให้คนได้คลายสมองหรือว่าแบบเวลาดูแล้วไม่ต้องมาเครียดตาม หรือว่าลุ้นตาม แต่ว่ามันก็จะเป็นการลุ้นแบบคอมเมดี้มากกว่า ซึ่งตอนที่ EP นี้ออนนะครับซิทคอมเรื่องนี้เริ่มรันไปแล้ว ผมว่าคุณก็น่าจะติดแฮชแท็กติดเทรนด์ใน X กันเป็นประจำทุกสัปดาห์เรียบร้อยแล้ว แต่ซีรีส์ออนวันไหนนะครับอิงฟ้า ก็ทุกวันเสาร์ค่ะ เวลา 2 ทุ่มทางช่อง MGI Beyond ค่ะ นี่ มีอันคัดเวอร์ชันด้วยก็สามารถติดตามได้ที่วันแกรนค่ะ ผมไม่ทำหน้าที่ที่ถูกต้องที่ PR ของคุณเนี่ยขอร้องผมมา ครบถ้วนจบสมบูรณ์แล้วครับ ค่ะ ผมยังอยากคุยกับคุณอีกนิดนึงอิงฟ้าชาลอต ค่ะได้เลย สุดท้ายจริงๆครับในรายการ Dear Myself มันชื่อว่า Dear Myself สวัสดีตัวฉัน เพราะฉะนั้นอ่ะสิ่งที่เราอยากถามคือว่าหลังจากที่เราคุยกันมาทั้งหมดเปิดรูปถ่ายในความทรงจำแล้วที่มีความหมายในปีนี้มาทั้งหมดจนถึงตอนนี้ฮะสิ่งที่อิงฟ้าและชาลอตอยาก Dear Myself อยากบอกตัวเองมากที่สุด และอยากบอกอีกคนมากที่สุดคืออะไรครับ เอาบอกฝั่งตรงข้ามก่อนดีกว่าหนูรู้สึกว่าปีนี้มันเป็นปีที่เราทั้งคู่โตขึ้นมากๆ แล้วก็อย่างที่บอกคือเห็นการพัฒนาของกันและกันมากขึ้น สิ่งหนึ่งที่อยากให้เป็นข้อคิดของเขาคือ อยากให้เช่นเดียวกันกับที่เรารู้สึกคืออาจจะจริงใจกับตัวเองให้มากขึ้นแล้ว อิงฟ้าเวลาบอกเขาสิครับไม่ต้องบอกผม จริงใจกับตัวเองให้มากขึ้น แล้วก็ไม่ต้องกลัวเรื่องของการสูญเสีย เพราะบางคนจะกลัวการมาอยู่ตรงจุดเนี้ยที่เป็นคู่ยูริแฟนคลับมันมีหลากหลายประเภทมากๆ บางคนก็จะต้องสูญเสียการเป็นตัวเองไป เพื่อที่จะต้องคีปแฟนคลับหรือคีปผลประโยชน์เอาไว้ ซึ่งโอเคแน่นอนว่าบางทีมันอาจจะไม่ได้อยู่ที่ตัวเรามันอาจจะอยู่กับสิ่งแวดล้อมอะไรก็ตามอะไรเงี้ย ถ้าหลังจากนี้เส้นทางที่จะเดินก็แค่อยากให้เขาแบบเป็นตัวเองแล้วก็จริงใจกับตัวเองไม่ต้องกลัวเรื่องของการสูญเสียเพราะเชื่อว่าคนที่รักเขาก็จะรักที่เขาเป็นเขาอยู่แล้วก็อย่างที่บอกว่าความสัมพันธ์ของเรามันก็ยังเป็นความสัมพันธ์ที่ก็อยู่ตรงนี้เสมอต่อให้วันหนึ่งแบบจะต้องแยกย้ายไปเติบโตแต่คิดว่าไม่อยากให้ไปคิดว่าเมื่อถึงเวลาที่จะต้องแยกย้ายมันจะเป็นสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นคิดว่าสิ่งที่เราเลือกมันก็จะเป็นสิ่งที่ดีก็อยากให้จริงใจกับตัวเองแล้วก็รักตัวเองให้มากๆค่ะ แล้วอยากบอกอะไรตัวเองครับ เดี๋ยวให้เขาพูดก่อนนะหนูค่อยนึกแล้วกันเนาะ ให้พูดกับเขาก่อนก็ หนูก็อยากจะเอาตรงอยากจะขอบคุณที่แบบสอนหนูหลาย ๆ อย่าง ทั้งเมื่อก่อนแล้วก็ตอนนี้ที่มันเพิ่มขึ้นหลาย ๆ อย่างที่มันแบบก็มันดีขึ้นเราก็รับรู้ด้วยตัวเราสองคนเองอะไรเงี้ยต่อให้มันจะอยู่ในแบบสถานะไหนอะไรหนูก็ไม่ได้มองไม่ได้สนใจในจุดนี้แล้ว สิ่งที่อยากให้โฟกัสก็คือแบบอยากให้พี่ฟ้ามีความสุขในทุกวันแล้วก็ทำสิ่งอะไรมาก็อยากจะมอบให้ตัวเอง อยากให้คนอื่นเยอะรักตัวเองให้มาก ๆ แล้วก็จะคอยเฝ้ามองพี่ฟ้าแบบตลอดไปไม่ว่าจะเป็นในเชิงศิลปินในเชิงนักแสดงแบบไหนก็แล้วแต่อะไรเงี้ยหนูก็จะอยู่ตรงนี้แหละหนูก็จะอยู่กับพี่ฟ้าไปเรื่อย ๆ ในฐานะน้องสาวคนหนึ่งครับ ครับผม และ Dear Myself ล่ะอยากจะ Dear Myself ยังไงครับ หนูขอให้ชาร์ลอตออสตินมีสติมีสมาธิแล้วก็คิดเยอะๆไตร่ตรองเยอะๆมองคนให้เป็นสู้กับทุกปัญหาได้แบบไม่เจ็บปวดค่ะ อยากให้โฟกัสตัวเองเยอะๆเพราะว่าในหัวก็คือชอบไปคิดถึงเรื่องอื่นๆเยอะมากเกินไปจนบางทีมันแบบต้องมานั่งหาคำตอบให้ตัวเองว่าสุดท้ายแล้วแบบเฮ้ยความสุขคืออะไรอยากทำอะไรอยากให้อิงฟ้าเดินไปข้างหน้ายังไงบ้างอะไรเงี้ยแต่ก็ขอบคุณตัวเองด้วยที่30 ปีที่ผ่านมาเนี่ยที่เราจะกำลังจะก้าวเข้าสู่31คือมันเก่งมากๆแล้วก็สตรองมากๆแล้วก็เติบโตมาอย่างแบบ
อย่างดีแล้ว แล้วก็ขอให้ตัวเองเก็บประสบการณ์ทั้งหมด30 ปีไปใช้ใน31ต่อด้วย ไม่ต้องเข้มแข็ง ไม่ว่าจะเจอไม่ว่าจะเจอกับอะไร ก็ได้ ก็อยากให้รักตัวเองค่ะ แล้วไม่ต้องเข้มแข็งตลอดเวลาก็ได้ ใช่บอกไม่ต้องเข้มแข็งตลอดเวลาก็ได้อ่อนแอบ้างก็ได้อะไรเงี้ยเพราะเอาตรงภายนอกเขาทุกคนจะมองเขาเก่งว่าอิงฟ้าทำได้ทุกอย่างเลย10 ทีมีปีหนคนนี้อะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วหนูรู้ว่า 10 ทีมีปีหน เขาเพื่อ เราก็ไปเบรกเขากำลังซึ้งเลย 10 ปี 10 ปีมีหน มี 10 ปีมีสักคนนึง บางคนนึงอย่างอิงฟ้าล่ำได้ร้องได้แสดงได้ทุกอย่างทำได้หมดอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆคือแบบเรารู้ว่ามันบางทีเขาฮึดที่จะต้องทำให้มันได้ เพราะว่าอาจจะแบกความคาดหวังนี่นั่นอะไรเงี้ยถึงบอกว่าอ่อนแอในใจแบบบ้างก็ได้อะไรเงี้ยเพราะมุมอ่อนแอที่เขาจะอ่อนแอได้จริงๆอ่ะคือแค่ที่บ้านเขาอย่างเดียวก็ไม่อยากให้เขาเก็บแบบตรงนี้เอาไว้หนักๆอะไรเงี้ยค่ะ สุดท้ายคนที่รู้เยอะที่สุดคือเกี๊ยวอ่ะ ใช่ไหม ตอนนี้ไม่น่าใช่แล้วค่ะ แล้ว เดี๋ยวไปอยู่กับแม่นมละ อ่อนแอบ้างก็ได้ ในบ้างก็ได้ ยิ้มเยอะๆแบบแก้มขีดบ่อยๆถูกไหมครับ ขอบคุณอิงฟ้าฉลอดมากๆครับ ยินดีค่ะ คุณคือหนึ่งในแขกรับเชิญคู่คนโปรดของผมมาก แล้วก็พี่เป็นหนึ่งในพิธีกรที่น่ากลัวมากๆของพวกเราอีกหนึ่งคน ๆทำไมอ่ะ เป็นคำถามเซอร์ไพ คือ ร มัน ส์ ไม่ แท้ แล้วคือไม่ใช่ว่าเทปนี้ไม่เห็นน้ำตาไม่ได้ว่าไม่นี่นะ แต่ซึ้งแต่กดไว้อยู่เว้ยเดี๋ยวเนาะอย่านะเดี๋ยวมีไปไลฟ์ต่อไงแล้วเดี๋ยวหน้าเลอะไงก็หยอกน้อยอย่างนั้นเพราะว่าเป็นคนที่แบบว่า คุยด้วยแล้วรู้สึกแบบมันไปได้เรื่อยๆค่ะสบายใจอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย ขอบคุณเช่นกันครับ แล้วก็หวังว่าจะเจออิงหลอดหรืออิงฟ้าชาร์ลอตในปีต่อๆไปอีก อาจจะเป็นวันที่อิงฟ้าปลูกบ้านให้ต่างจังหวัดพร้อมแปลงสวนผักขนาดใหญ่ โดยมี บ้านสวย ศิลปินแล้วก็นักแสดงที่เป็นนักธุรกิจด้วย มากินข้าวด้วยกัน ชวนด้วยนะชวนด้วยนะ ชวน แล้วก็แฟนๆอิงหลอดครับขอบคุณที่ดูจนจบ EP นะครับเป็น EP ที่ผมมีความสุขมากๆและเชื่อว่าคุณจะมีรอยยิ้มแก้มขีดกลับไปทุกๆคนเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe รายการเรามีทั้งแบบ YouTube ในช่อง Cloud Magazine และแบบ Podcast นะครับใน SoundCloud Apple Podcast แล้วก็ Spotify นะครับพิมพ์คำว่า Cloud Podcast จะได้ดูว่ารายการของเราใน EP ต่อๆไปจะเป็นใครบ้าง แล้วก็มีคอนเทนต์ของแพรวอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับขอบคุณอิงฟ้าและชาร์ลอตอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณ นะค ค่ะ รับที่มาเป็นแขกรับเชิญของผมในวันนี้นะครับดีใจที่คุณคุยกับคุณสองคนสุด เบาสมองมากเลยค่ะ ๆ หายง่วงแล้วนะ หายแล้วกลับไปง่วงเหมือนเดิม จนกว่าจะพบกันใหม่นะครับ ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อยากให้โฟกัสตัวเองเยอะๆ30 ปีที่ผ่านมาเนี่ยที่เราจะกำลังจะก้าวเข้าสู่31อ่ะคือมันเก่งมากๆแล้วก็สตรองมากๆแล้วก็เติบโตมาอย่างแบบอย่างดีแล้ว แล้วก็ขอให้ตัวเองเก็บประสบการณ์ทั้งหมด30 ปีไปใช้ใน31ต่อด้วย ไม่ต้องเข้มแข็ง ไม่ว่าจะเจอกับอะไร ก็ได้ ก็อยากให้รักตัวเองค่ะ แล้วไม่ต้องเข้มแข็งตลอดเวลาก็ได้ หนูขอให้ชาร์ลอตออสตินมีสติมีสมาธิ แล้วก็คิดเยอะๆไตร่ตรองเยอะๆมองคนให้เป็นสู้กับทุกปัญหาได้แบบไม่เจ็บปวดค่ะ